สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel กินได้อร่อยด้วยเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำต้มยำปลานิลกันครับวันนี้ผมก็จะมีเป็นปลานิลครับผมซื้อแบบให้ที่ร้านเขาขอดเกล็ดแล้วก็สับเป็นท่อนๆมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก่อนอื่นให้เรานำมาล้างทำความสะอาดสัก1 น้ำก่อนนะครับเสร็จแล้วก็ให้เราใส่เกลือลงไปครับพอประมาณนะอันนี้จะเป็นเทคนิคครับทำให้เราล้างปลาได้สะอาดมากยิ่งขึ้นครับปลาที่เราล้างจะไม่คาวนะครับแล้วก็แป้งมันครับแป้งมันนี่ก็จะช่วยกำจัดเมือกปลาได้ดียิ่งขึ้นครับเสร็จแล้วก็ขยำแล้วก็ถูๆให้ดีเลยนะครับพอขยำจนหมดเมือกแล้วก็ล้างออกเลยนะครับเท่านี้เราก็จะได้เป็นปลานิลที่เราล้างจนสะอาดเรียบร้อยแล้วครับอันนี้พักรอไว้ก่อนนะครับเสร็จแล้วก่อนอื่นเราก็มาดูส่วนผสมทั้งหมดกันเลยนะครับก็จะมีเป็นปลานิลที่เราล้างทำความสะอาดไว้เมื่อสักครู่ครับอันนี้เสด็จน้ำรอไว้เลยนะครับหอมแดงกระเทียมข่าตะไคร้ผักชีฝรั่งต้นหอมใบมะกรูดใบกระเพราพริกขี้หนูสวนพริกแห้งมะเขือเทศมะนาวน้ำมะขามเปียกน้ำปลาแล้วก็น้ำเปล่านะครับก่อนอื่นก็กระเทียมครับอันนี้นำมาบุบๆแค่พอแตกนะครับแล้วก็หอมแดงครับนำมาบุบๆพอแตกเหมือนกันครับอันนี้ใครจะหั่นเป็นชิ้นๆก็ได้เช่นกันนะครับแล้วแต่ความชอบเลยนะผมชอบบุบๆนี้นะครับแล้วก็ข่าครับหั่นเป็นแว่นๆรอไว้เลยนะครับตะไคร้ครับล้างทำความสะอาดให้ดีนะครับเสร็จแล้วก็หั่นแฉลบเฉียงๆไว้เลยครับใครใช้วิธีการหั่นอย่างนี้หรือว่าจะทุบบุบๆให้พอแตกก็ได้เช่นกันครับมะเขือเทศครับอันนี้ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับมะเขือเทศตามความชอบเลยใส่มะเขือเทศก็จะช่วยเพิ่มความนัวให้กับต้มยำของเรามากยิ่งขึ้นด้วยครับผักชีฝรั่งครับนี่ก็หั่นซอยเตรียมไว้เลยนะครับต้นหอมครับหั่นซอยเป็นท่อนๆไว้เลยนะครับก็ใบมะกรูดครับอันนี้ก็เด็ดก้านกลางออกมาก่อนเลยนะครับพับครึ่งใบนะครับแล้วก็ฉีกได้เลยครับเสร็จแล้วก็พริกแห้งครับอันนี้นำมาคั่วให้หอมก่อนเลยนะครับเปิดเตาได้เลยอันนี้ใครจะใช้วิธีการคั่วอย่างนี้ก็ได้ครับหรือว่าจะทอดเอาก็ได้นะครับแล้วแต่ความชอบเลยนะคั่วแห้งๆหอมๆเลยครับนี่ครับพอเราคั่วพริกมาจนหอมได้ที่ก็ใช้ได้แล้วครับปิดเตาได้เลยครับพักรอไว้ก่อนนะครับเสร็จแล้วก็มาลงมือทำกันเลยครับตอนนี้ผมก็ตั้งน้ำร้อนไว้จนเดือดจัดได้ที่แล้วนะครับก็ให้เราใส่เป็นหอมแดงกระเทียมลงไปก่อนเลยครับนี้เราใส่หอมแดงกับกระเทียมลงไปต้มให้สุกก่อนเลยนะครับเพื่อให้ออกกลิ่นหอมอยู่ในน้ำซุปของเราครับเดี๋ยวต้มสักครู่นะครับตอนนี้พอเราต้มหอมแดงกับกระเทียมมาได้ประมาณ1 นาทีครับก็ให้เราใส่เป็นเนื้อปลานิลที่เราเตรียมไว้นะครับนี่ครับใส่ลงไปตอนที่น้ำเดือดจัดนะครับจะได้ไม่ขาวนะครับแล้วก็ในส่วนของหัวปลาเนี่ยครับผมจะนำเหงือกออกด้วยนะครับให้ที่ร้านเขาตัดออกให้เลยนะว่าในส่วนของเหงือกตัวนี้จะทำให้ขาวได้ง่ายครับใส่ลงไปต้มได้เลยใส่ปลาลงไปแล้วอย่าเพิ่งคนนะครับปล่อยไว้เฉยๆก่อนเลยนะระหว่างที่รอให้น้ำกลับมาเดือดอีกครั้งครับก็พริกครับนี่ผมจะใช้เป็นพริกขั่วครับนำมาโขลกเล็กน้อยนะแล้วแต่ความชอบเลยนะครับใครชอบทานเผ็ดมากน้อยแค่ไหนครับแบ่งมาส่วนหนึ่งมาโขลกแล้วก็อีกส่วนหนึ่งอันนี้จะเก็บไว้ครับสำหรับใส่เพื่อเพิ่มความสวยงามแล้วก็ดูน่าทานมากยิ่งขึ้นด้วยครับโขลกให้ละเอียดก่อนเลยครับ
ร็จแล้วก็พริกขี้หนูสวนครับโขลกรวมกันได้เลยนะใครถ้าเกิดไม่ชอบให้เผ็ดมากครับก็บุบๆแค่พอแตกก็พอนะครับใครชอบเผ็ดๆจะโขลกให้ละเอียดเลยก็ได้เช่นกันครับผมแบบบุบๆแค่พอแตกก็พอแล้วหอมมากครับอ๋อกลิ่นพริกขึ้นจมูกเลยนี่พักรอไว้ก่อนครับพอน้ำกลับมาเดือดแล้วครับก็ให้เราใส่เป็นเครื่องต้มยำลงไปได้เลยนะครับข่าตะไคร้มะเขือเทศครับเราใส่เครื่องต้มยำทีหลังนะครับเพื่อให้ได้กลิ่นหอมดีอยู่นะครับเกิดเราต้มนานเกินไปเดี๋ยวกลิ่นหอมจะไปหมดครับแต่อย่างเป็นต้มยำปลาอย่างเงี้ยเนื้อปลามันสุกง่ายอยู่แล้วครับใช้เวลาไม่นานเราก็ต้มแค่พอน้ำเริ่มกลับมาเดือดก็ใส่เครื่องตามลงไปได้เลยครับเสร็จแล้วก็ปรุงรสชาติเลยนะครับก็น้ำมะขามเปียกครับนี่จะเป็นน้ำมะขามเปียกที่ผมต้มไว้นี่ประมาณเดือนนึงได้แล้วครับนี่ยังดีอยู่เลยนะครับเทคนิคที่ผมสอนไว้เลยครับถ้าเกิดใครอยากทำน้ำมะขามเปียกเองครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ตอนนี้เลยนะครับด้านขวามือด้านบนเลยนะเราใส่น้ำมะขามเปียกลงไปปรุงรสเพิ่มนะครับนี่จะทำให้ต้มยำปลาของเรามีรสชาติที่กลมกล่อมมากยิ่งขึ้นครับเคล็ดลับอย่างที่1เลยนะครับเราจะไม่ได้ใช้แต่น้ำมะนาวนะครับต้องมีน้ำมะขามเปียกด้วยแล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาครับปลาก็พอประมาณครับนี่รสชาติเราปรุงได้ตามความชอบเลยนะครับใครชอบทานออกเปรี้ยวเค็มหรือว่าเผ็ดหรือว่าจะออกหวานก็ได้ครับแต่โดยปกติแล้วผมจะไม่ได้ใส่น้ำตาลลงไปนะครับเพราะว่าในส่วนของหอมแดงกระเทียมแล้วก็เนื้อปลาจะมีรสหวานอยู่แล้วครับแต่เกิดใครอยากให้ออกรสหวานหน่อยก็เติมน้ำตาลตัดลงไปเพิ่มอีกก็ได้เช่นกันครับพอน้ำกลับมาเดือดดีแล้วก็คนๆสักหน่อยครับต้องรอให้ปลาเริ่มที่จะสุกดีก่อนนะครับก่อนที่เราจะเริ่มคนนะไม่งั้นเดี๋ยวคาวนะครับเทคนิคเลยนะเสร็จแล้วก็ลองชิมรสชาติดูได้เลยครับนี้เราจะชิมความเค็มนะครับให้มีรสชาติความเค็มระดับที่เราต้องการนะได้อีกหน่อยครับเราจะไม่ปรุงให้ออกเปรี้ยวนะครับขั้นตอนนี้เราแค่มีติดเปรี้ยวหน่อยๆครับแต่ว่ารสชาติความเค็มนี่ปรุงให้ได้แบบที่เราต้องการเลยนะว่าเดี๋ยวเราจะเติมมะนาวลงไปตอนสุดท้ายอย่างเดียวครับถ้าอยากให้ออกรสชาติหวานจะตัดน้ำตาลลงไปเล็กน้อยก็ได้นะครับนี่ผมขนาดนี้ผมพอใจแล้วเดี๋ยวลองชิมอีกรอบกันมีความหวานจากตัวเนื้อปลาแล้วก็หอมแดงครับโอเคแล้วได้ที่แล้วเราล้างปลาด้วยวิธีนี้ครับแล้วก็นำมาต้มให้เดือดอย่างนี้นะครับก็จะทำให้ปลานิลที่เรานำมาทำต้มยำไม่คาวเลยครับมีหอมเครื่องต้มยำดีมากเลยใช้เวลาต้มไม่นานครับสำหรับเนื้อปลาถ้าเกิดชิ้นขนาดนี้ต้มอยู่ที่ประมาณ3นาทีก็จะสุกดีแล้วครับพอเดือดมาได้ประมาณ3นาทีนี้ก็ใช้ได้แล้วก็ใส่เครื่องหอมได้เลยครับผักชีฝรั่งต้นหอมแล้วก็ใบมะกรูดส่วนใบกะเพราเนี่ยเป็นเคล็ดลับเลยนะครับทำให้ต้มยำปลานิลของเรามีความหอมที่แฝงอยู่ครับแล้วก็รสชาติจะอร่อยมากยิ่งขึ้นเลยครับก็ใส่ลงไปได้เลยใบมะกรูดผักชีฝรั่งต้นหอมครับแล้วก็ใบกะเพรานะใบกะเพราไม่ต้องใส่เยอะนะครับเล็กน้อยพอแค่พอมีกลิ่นครับแล้วก็พริกขั่วครับตามด้วยพริกที่เราโขลกไว้เมื่อสักครู่ได้เลยครับเผ็ดมากน้อยนี่ตามความชอบได้เลยนะครับแล้วก็คนให้เข้ากันดีเลยครับหอมมากน้ำลายสอเลยครับให้เดือดสักครู่เดียวพอครับให้มะเขือเทศเริ่มที่จะโดนความร้อนหน่อยแล้วก็ผักทุกอย่างสุกดีครับเท่านี้ก็ใช้ได้แล้วครับปิดเตาได้เลยครับเพิ่มรสชาติความเปรี้ยวด้วยน้ำมะนาวครับนี้เราปิดเตาก่อนนะครับก่อนที่เราจะใส่น้ำมะนาวลงไปนะไม่งั้นเดี๋ยวน้ำมะนาวจะเปลี่ยนรสได้ครับทำให้เสียรสชาติได้นะครับใส่ที่หลังสุดเลยครับถ้าเกิดใครต้มปริมาณมากแล้วไม่ได้ทานทีเดียวทั้งหมดนะครับก็แนะนำว่าให้แบ่งออกมาปรุงไปชามๆไปเลยนะครับในส่วนของน้ำมะนาวนะแต่ผมนี่ทานทีเดียวทั้งหม้อก็ปรุงลงไปในหม้อได้เลยครับแล้วก็ผสมให้เข้ากันดีเลยครับกลิ่นเครื่องต้มยำนี่หอมสุดๆเลยครับยิ่งมีพริกขี้หนูสวนด้วยนะกลิ่นชัดเจนดีมากครับหอมมากลองชิมรสชาติดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเป็นที่พอใจหรือยังโหสุดยอดเลยครับรสชาติจัดจ้านจี๊ดจ๊าดถูกใจมากเลยครับเท่านี้แหละครับเสร็จเรียบร้อยแล้วดูสิต้มยำปลานิลครับทำง่ายมากๆเลยครับนี่แล้วก็รสชาติแซ่บมากๆเลยครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ